ขึ้นมาก็เดินไปนู่นเนี่ยเหมือนน้ำพุไปนู่นสวัสดีครับตอนนี้กับมาร์ตินชาแนลครับวันนี้ผมก็จะพาไปชมตอนนี้ผมอยู่ที่ชีฟาร์มนะน้ำแสงเหรอไปถ่ายลงมาด้วยนี่คือพิธีกรใหม่เนี่ยถ่ายลงมาสิเป็นไงพิธีกรใหม่วันนี้ไปกันไปเข้าไปดูเลยเราจะเข้าไปไหมเนี่ยแสงเนี่ยนี่คือบาทนะครับผม90 บาทผู้ใหญ่ไปเราเข้าไปดูง่ายเลยขายข้างบนนะข้างบนอ่ะข้างบนเนี่ยข้างบนเด็กนั่นแก่ไหมถ่ายสโนไวท์นะสโนไวท์เดินกันไปดิไปเดินกันไปเนี่ยระยะฟรีนะคะทางออกทางงงนะคะค่ะระยะให้น้องแพทนะคะ ไปนะครับ go go นี่ไปไหนเนี่ยนี่คือแกะนะครับผมเนี่ยเราสามารถให้ย่าได้นะเราต้องมาแลกย่านะมันคือแพะนะคะมันคือแพ้พูดผิดแพ้ไม่ใช่หมากินยังทีอ่ะกินไปเราไปกันต่อทำไมกระโดดมากัดกล้องอ่ะเลยชุกเลยชุเลยชุเลยเดี๋ยวไปกันจ้าทุเรียนไปกินทุเรียนยักษ์ป่ะกินทุเรียนไม่เป็นอ๋อชิบหายใส่ปากคือเคี้ยวกลืนไงใช่ไหมใส่ปากคือเกลือนะเราอยู่ที่ชีฟาร์มนะครับผมชีฟาร์มเป็นฟาร์มแกะนะเป็นฟาร์มช้างหรอโอเคนี้เราอยู่ในวิวที่สวยมากมีภูเขาด้วยเนี่ยมีวัวด้วยนะเป็นวัวเห็นได้แพ้เหรอชี้อะไรอ่ะเฮ้ยกระทิงเหล็กเหรอแล้วเราไปแลกหญ้าเราให้อาหารก่อนแล้วค่อยไปเล่นแลกหญ้านี่ไงครับแลกหญ้า90ผมถ่ายให้มาเฮ้ยว่าเดือดฟ้ามีคนตายที่ไหนวะเนี่ยโบ้แมงวันตอนเลยเฮ้ยอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันร่วงข้างในนี่มันแลกหญ้าแลกหญ้าไหมสวยแลกหญ้าถ่ายแลกหญ้าไหมไปแลกหญ้าไหมแลกหญ้าไหมไปสองอันแลกหญ้า2 อันย่าอยู่บ้านให้แต่แกะตัวใหญ่กินนะคะ แกะม้าลายกินได้ค่ะ แต่ลูกแกะกินไม่ได้นะคะเพราะว่ามีนมขายให้กับน้องกินยากแกะกินไม่ได้ครับขอแม่ขนมที่มาอย่างนี้ตามมาเราจะไปให้มากันกับแกะหมาหิวโหยกินเป็นไหมเนี่ยกินเป็นหมากินสุดยอดเลยคือแบบอร่อยมากหมากินอ่ะไปฝั่งนู้นบ้างดิที่บ้านได้อยู่ตรงนี้นี่อบอวลมากจังหวะนี้บัสกินเรานะได้ทำการให้อาหารม้าเดลาวะลองมาโดนกัดลูกแก่กินไม่ได้โอ้โหมันจะปีนออกมานี่เขาเรียกว่าแกะหิวโหยนะอุ้ยโอ้ยอย่าดึงมันกินมั่วเนี่ยแก่หิวโหยอะแก่หิวโหยนี่เขาเรียกว่าการแย่งกินอาหารของแกะนะอร่อยไหมเนี่ยเยี่ยมไหมอร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหมเฮ้ยว่าไง
นี่ทำไมเนี่ยอุ้ยโคตรน่ากลัวครับตอนนี้คุณแม็กก็เล่นกระทิงนะครับผมไปเนมาไปแล้วโอ้โหไปแม็กเตรียมตัวจับแน่นแม็กมีคนให้กำลังใจครับผมอันนี้คือแบบจิ๊บๆของเด็กน้อยเฮ้ยอันนี้เขาหมุนเองเลยใช่ครับเฮ้ยแม็กจับเชือกดิจับเชือกอะเฮ้ยแม็กแม็กจับมือแม็กจับดิแม็กจับแรงแม็กจับดิแม็กแม็กWhat แม็กเลิกกลับบ้านตอนนี้แบนกินกำลังก้มบัว เขาขึ้นวัวไปแล้วครับกระทิงเริ่มแล้ววัวไปไม่ไหวตอนนี้เขาได้เล่นท่านอนแล้วเขาง่วงแล้วครับเขาเริ่มเอแล้วเขาเริ่มชักกระตุกครับตอนนี้เขาเริ่มมีอาการแล้ว เริ่มมีอาการครับเริ่มจะเซครับเริ่มจะเซแล้วเขาจะนานครับการเคาะขี่ที่ไปแล้วขี่ What the fuck นี่คือโฉมหน้าการบวกเป็นคำตอบครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับผมน่าจะออกจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้โหมุมสุดยอดนะครับผมนี่ก็คือชิงช้านะครับผมเป็นคือแบบที่นี่แบบบรรยากาศคือสุดยอดเลยครับผมเป็นตรงกลางเขานะผมจะซูมเขาให้ดูนี่ซูมกลับโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบสวิตชีฟฟาร์มนะเราสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหขบวนรถไฟเดนไลเนอร์ซัมเมอร์ไหลเฮ้ยมีคนขับด้วยเราไปสัมภาษณ์คนขับกันครับผมสวัสดีลุงขับมากี่ปีแล้วเนี่ยขอสัมภาษณ์หน่อยขับมาแรกลุงสอบไปขับขี่ยังไงยังเหรอไปเราไปดูข้างในกันต่อครับเฮ้ยอันนี้เป็นข้างในครับผมเป็นแบบสวิตชิฟฟาร์มนะเราไปดูข้างในกันเลยครับเป็นศพโจ๊กเกอร์เนี่ยสไปเดอร์แมนโจ๊กเกอร์กันนะอันนี้เขียนเฮลมีนะครับผมเฮลมีแสดงว่าต้องขอความช่วยเหลือเฮลมีอันนี้จะเป็นโรงศพนะไปดูไมเคิลแจ็คสันกันข้างในศพแกะด้วยว่ะนี่เป็นศพของแก่นะเราสามารถบูชาได้ดูดิยอดเลยเฮ้ยมันคือแวมไพร์สวายไลน์นะข้างบนดูดิฮาร์ดเม็ดเพชรปาด What the fuck ไปดูเป็ดกันดิเป็ดเห็นไหมดูสุดยอดเลยเฮ้ยไปดูมันนะเป็ดตัวนี้ยี่ห้าตามมาระวังนะมันจะกัดไหมเนี่ยมันไม่กัดมันแค่จิกดูบัตกิ้นอันนี้บัตกิ้นแล้วจังหวะนี้เขาจะกล้าเข้าไปหรือไม่บัตกิ้นแล้วเฮ้ยมันจะกัดไหมเนี่ยมีปลาตายด้วย
ฮ้ย what the fuck เราเจอห้องแปลงร่างของซูเปอร์แมนนะครับผมไปดูกันเลย เดี๋ยวนี่ครับซูเปอร์แมนใช้แปลงร่างครับที่นี่ ซูเปอร์แมนใช้แปลงร่างเท่าไหร่เข้าไปแปลงร่าง แปลงร่างดิทำอะไรวะเนี่ยอันนี้คือรองเท้ายักษ์นะครับใช่ไหม สามารถเข้าไปนอนข้างในได้ ไปไหนลองโชว์ดิเข้าไปนอนข้างในเป็นไง โอ้โห อันนี้คือคนแคสซ่อมรองเท้าใช่ไหมข้างในมีอะไรอ่ะสเต็ปนะครับผมอะไรครับวัวฟินสโตนเหรอมันเข้าได้ไหมเคยมาแล้วเหรอไปเชิญชมหุ่นยนต์ฟรีครับผมนี่ไอรอนแมนนะอะไรครับซูเปอร์แมนครับสุดยอดครับซูเปอร์แมนสุดยอดเลยดูจู่ด้วยมีจู่ด้วย ให้ดูกันนี่มันคืออะไรครับ มีพี่โอ่ง ใช่ครับผมเวลาคนพูดโกหกจมูกมันจะใหญ่นะ ยาว นั่นแหละเหมือนกัน ไปกินปลาหรือเปล่า ไม่ใช่ละผิดละไปคนละมุกแล้วโอ้ What's your name What's your name มาเจอเนม เฮ้ยแล้วมันรถไฟนี่ ขอเจ็บ ขึ้นไปได้ไงอ่ะนะครับผมเราก็จะไปเดินดูข้างในกันต่อนะอันนี้อาจจะเป็นทางออกนะครับทางออก อีกดิมก่อนครับ ไอติมนะครับผมเป็นโคนนะคะ เอาใส่อะไรดีเลย เข้าเนี่ย ตัวนี้โอ้นะระวังมือนะ เดี๋ยวมีหยิบมือนะ มีน้ำขาย น้ำอยู่ข้างๆร้านไอศกรีมเลยค่ะ มันกินเปล่า เบา เอามะนาวนะครับ กินน้ จัดการพี่โอ ำออกไป จัดการครับเป็นไงครับรสชาติเป็นไง อูมามิ กินเป็นชามเลย เอาปากกากันนะครับ คืออัลฟาก้า มันคล้ายๆม้าครับแต่อย่าไปอยู่ข้างหลังมันนะครับ ทำไมอ่ะ มันจะมันจะถีบ เข้าได้อุ้ยโอ้โหฟัน เข้าไปเข้าไป มันจะกัดไหมเนี่ย ไม่กัดเข้าไปเลยเข้าไป What the fuck เข้าไปก่อนดิเฮ้ย ถึงเทลไปถึงเทลก็ไปเข้าไปเลยเอาไปกินข้าวกบ เกี่ยวดิ เอาถึงเข้าไปเลย เข้าไปเลยไปเข้าไป ไปก่อนเลยมันไม่กัดเข้าไปเลยไป อันนี้อัลฟาก้าทำไมฟันเหยินจังเลยน่ากลัวเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเป็นคนไทยใจเย็นค่อยๆคุยกันนะคุยพอดีเรามา ดาวที่ มันจะถีบมันเนี่ยอย่ากัดมือนะขอร้องกินกินกินเที่ยวไม่กินกินนี่
นี่ใบทรงผมเซอร์เนี่ยมองไม่เห็นเลย ยังเสียวอ่ะจะมาเสียว มากินอันนี้นี่ เอามันไปดิเอามันไปดิ เอาใจเย็น เอามันไปกับน้องมันดิ ๆค่อยๆกินนะค่อยๆกิน เอามันไป นี่คือการใช้น้ำหอมนะครับผมจะดึงดูด อันนี้ว่าไงพันเหยินว่าไงตอนที่ชันนะครับอย่าลืมกดซับสไครต์ด้วยนะถ้าคลิปเนี่ยมันแบบมีสาระนะไม่มีสาระก็ไม่ต้องกดไม่บังคับครับอันนี้ก็เป็นของฝากครับผมที่ชีฟฟาร์มนะดูได้ของฝากเยอะสุดยอดครับจะดูนมแกะ เวอร์ชันนมแกะ ชื่ออะไรที่อาบน้ำถูกมากครับ200ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เงิน คือทางออกนะเห็นปะเขียนว่าทางออกไปข้างนอกไป ทางออก นี่คือแมวแคสเปียนนะครับผมที่เขาเลี้ยงไว้ในสวนสัตว์ เห็นมันหลับอยู่ เห็นมันหลับอยู่นะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมให้กำลังใจแมวในการหลับอยู่นะและวันนี้บ๊ายบายครับที่รับชมคลิปชีฟฟาร์มของแมวน้อยเจอกันคลิปต่อไป